ถ้าเกิดว่า BM เป็นคนค้นพบ SUV Coupe อย่าง X6 Mercedes-Benz ก็เป็นค้นพบซีดานคูเป้อย่าง CLS เหมือนกัน แต่ไอ้รถเซกเมนต์แปลกๆพวกนี้จะมีซินโดรมการลดออปชั่นตัว CLS ตัวนี้จะโดนด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับเรื่องภายนอกเนี่ยผมรู้สึกว่าตอนที่ CLS ตัวที่แล้วออกมามันดูเตะตามากกว่านี้นะครับคือสมัยนี้เนี่ยเบนซ์เขาคุมโทนขึ้นหนักมากๆจับให้มันอยู่ในแฟมิลี่เดียวกันทำให้รู้สึกว่าอาจจะดูน่าเบื่อไปนิดนึงตอนดูรูปเปิดตัวแต่ว่าเวลาดูคันจริงๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ายิ่งมองยิ่งดูไม่น่าเบื่อแล้วมันก็ดูสวยขึ้นเรื่อยๆด้วยสำหรับไฮไลท์ภายนอกเราก็จะมีล้อขอบ19เป็นจานเบรก AMG ซึ่งใหญ่เต็มซุ้มดูเท่มากๆแล้วที่ด้านหลังเนี่ยCLS อยู่แล้วฮะเป็นรถคูเป้ก็จะมีหลังคาสโลปลงมาตัดให้มันมีโซ่ทรงที่ลู่ลมและดูเท่ขึ้นดูสลีกขึ้นนะครับแล้วเมื่อเพิ่มความสลีกเนี่ยเพื่อเพิ่มความสลีกเราก็จะได้เป็นนี่หน้าต่างเฟรมเลสทำให้ทุกอย่างเนี่ยคันนี้เนี่ยดูเนียบดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับผมภายในนะครับก็เป็น Contemporary Design ของ Benz ก็หน้าตาใน Segment E-Class เนี่ยจะเหมือนกันหมดก็ไม่แปลกใจเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มเดียวกันไอตัวหน้าปัดดิจิตอล 12.3 นิ้วตรงนี้ก็รู้สึกว่าคมชัดดีแต่ว่าไอ MBUX นะฮะที่เป็นระบบข้างในเนี้ยผมรู้สึกว่า BMW iDrive ทำได้ดีกว่านะครับเพราะว่าของเขาเนี่ยลื่นไหลแล้วก็ UI ใช้งานคล่องแต่อันนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้ความเคยชินกันนิดนึงส่วนการประกอบก็แน่นมั่นใจไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้ววัสดุที่ใช้เนี่ยผมคิดว่าดีกว่า E-Class ตัว AMG มากๆเพราะว่า E-Class ตัว AMG มันใช้เป็น Piano Black นะครับเป็นสีดำเงาทำให้รอยขนแมวเนี่ยขึ้นง่ายมากๆแต่ตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นลายไม้เรียบร้อยแล้วก็หมดปัญหากันเลยนะครับแต่วัสดุเนี่ยอาจจะติดนิดหน่อยในบางจุดซ่อนเลนส์ตรงนี้หรือตรงนี้อะฮะที่เปลี่ยนกระจกมันใช้เป็นพลาสติกกรอบๆซึ่งผมรู้สึกว่ามันลดราคาระดับนี้ไม่ควรแอบประหยัดอะไรเล็กๆน้อยๆแบบนี้ฮะถ้ามองเป็น BMW เนี่ยเขาจะไม่ยอมใช้อะไรหยาบๆแบบนี้เลยนะครับส่วนที่เก็บของตรงนี้มีที่วางแก้ว2ช่องข้างในนี้เนี่ยจะมีเป็น wireless charger ด้วยสำหรับตัวประกอบไทยตัวที่เราได้มาเนี่ยจะเป็นตัวประกอบนอกนะครับก็ย้ายมาประกอบไทยเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมาก็มีเป็น Bi Sport Assist ตรงหูข้าง wireless charger แล้วก็เบาะเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น Nappa เรียบร้อยแล้วพูดถึงเรื่องเบาะผมว่าเบาะสปอร์ตตัวนี้เนี่ยนั่งเข้าไปนานๆแล้วมันจะแอบล้านิดนึงฮะนั่งไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ผมก็ไม่เคยชินกับเบาะสปอร์ตนะครับแต่รู้สึกว่าอันนี้จะรู้สึกเมื่อยกว่าเขานิดนึงแล้วข้างบนนี้เราจะมีเป็นที่เก็บแว่นนะครับแล้วก็ข้างในนี้เรามีเป็น USB 2 ช่องแล้วก็มี SD card มาให้ด้วยพื้นที่เก็บของก็สามารถโยนเล็กๆน้อยๆได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยข้างประตูตรงนี้ใส่ขวดน้ำลิตรได้สบายมากๆสำหรับฟีเจอร์ที่น่าสนใจเราก็จะมีเป็น Ambient Lighting นะฮะซึ่ง Ambient Lighting เนี่ยเปลี่ยนได้64สีแล้วในช่องแอร์ตัวเนี้ยที่เป็นตัวกังหันเนี่ยก็มี LED มาให้ข้างในด้วยเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆถึงอาจจะไม่ได้เพิ่มอะไรมากมายแต่ก็แล้วแต่คนชอบไม่ชอบนะครับผมแล้วอุปกรณ์ใช้งานเนี่ยมาเป็นเบนซ์เนี่ยครบถ้วนแน่นอนนะครับทั้งไฟอัตโนมัติแล้วก็ปัดน้ำฝนอัตโนมัติกล้อง360องศาในนี้ก็ชัดเจนมากๆมาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันด้วยถ้าถอยชนอะไรยังไงเนี่ยโทษใครไม่ได้แล้วนะครับแต่อย่างหนึ่งฮะที่ไม่ใช่ไฟฟ้าก็คือสกรีนของซันรูฟตัวนี้เป็นระบบแมนนวลแล้วที่ไม่ชอบที่มันหนักมากเลยเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่เลยก็คือมันมีซี่แปลกๆตรงนี้มาให้ด้วยถ้าเกิดพระอาทิตย์อยู่เหนือหัวเราเนี่ยแสงมันชอบเล็ดเข้ามาจิ้มตาผมรู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยไม่โอเคเท่าไหร่และด้านบนตรงนี้ที่บังแดดก็สามารถเลื่อนได้ปกตินะครับผมแต่เป็นรถคูปที่มีประตูหลังเนี่ยก็จะมีข้อเสียหน่อยประตูเนี่ยเล็กมากแล้วทรงของทางเข้าเนี่ยผมว่าถูกซุ้มล้อหลังกินเข้ามานิดนึงทำให้ผมต้องทิ้งตัวเข้าไปไกลหน่อยก่อนจะได้เข้าไปนั่งนะครับผมอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ทีนี้พื้นที่ข้างในเนี่ยจะเห็นได้ว่าเข่าเหลือเฟือแล้วเท้าก็สามารถสอดไปพักข้างหน้าได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมนั่งตัวตรงใช่ไหมฮะแล้วพิงเข้าไปข้างหลังเนี่ยผมสูง178นะฮะไม่เหลือแล้วครับแทบไม่มีพื้นที่ให้หัวผมแล้วฮะ
ถ้าเกิดสูงกว่าผมเนี่ยก็น่าจะเกมแล้วนะครับตรงนี้ทีนี้ที่เก็บของตรงนี้เราก็มีเป็นที่วางแก้ว2ช่องข้างในมีที่โยนของเข้าไปให้ได้นิดหน่อยแล้วที่ผมบอกเมื่อกี้เรื่องวัสดุพลาสติกกรอบตรงนี้นี่ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับข้างในนี้มีเป็น12โวลต์1ช่องแล้วก็มีเป็น USB 5 โวลต์อีก1ช่องนะครับแต่คันนี้เนี่ยนอกจากพื้นที่หัวจะติดแล้วเนี่ยซันรูฟไม่ใช่พาโนรามิกแสงมันเข้ามาได้น้อยแล้วมันทำให้รู้สึกแคบแล้วยังรวมกับหน้าต่างที่บานค่อนข้างเล็กอีกผมก็เลยรู้สึกว่าโดยมิติแล้วนั่งพอแต่ว่าโดยความรู้สึกแล้วมันอาจจะแคบไปหน่อยสำหรับด้านท้ายนะครับก่อนเข้าไปดูท้ายรถเนี่ยผมขอบอกอย่างนึงก่อนว่าคันนี้ปลายท่อเนี่ยของปลอมนะครับจิ้มไม่เข้านะครับจากที่เห็นโอเคแต่ก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญครับฝาท้ายเปิดมากดที่ตาเบนซ์ก็ได้ทีนี้เนี่ยเราก็มีมาตรฐานกันแล้วนะครับตรงนี้โดยการใช้ like and subscribe box ของเรานะครับซึ่งผมเนี่ยสามารถใส่ได้2กล่องเพราะว่าทรงคันนี้มันไม่ได้เหลี่ยมจ๋านะฮะข้างในเหลือเฟือสามารถพับได้โดยการกดสลักตรงนี้2ฝั่งนะครับเป็นแบบ40 20 60ซึ่งมันเมื่อกี้มันอยู่ค่อนข้างไกลผมคิดว่าถ้าเป็นคนที่ตัวเตี้ยเนี่ยอาจจะต้องเดินไปดันออกจากประตูหลังนะครับแล้วข้างในนี้เราก็มีตัวนี้ต่อมีเป็นฮุกเกี่ยวถุงช้อปปิ้งแล้วข้างล่างเนี่ยเขาก็ให้ตะกร้าพลาสติกแบบพับได้ของเบนซ์มาด้วยนะครับจะได้ช่วยกันลดโลดร้อนส่วนการจะปิดเนี่ยคันนี้ก็ไม่ต้องห่วงครับมาพร้อมแฮนด์ฟรีแอคเซสก็สามารถเตะที่ท้ายรถและให้มันปิดแบบอัตโนมัติได้เลยฟีลของ CLS คันนี้เนี่ยรู้สึกว่าเป็นรถบ้านที่ยังให้ความสปอร์ตได้บ้างไอ้เครื่อง 300D ดีเซลตัวนี้ก็ให้ความไวได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยฮะก็คือแรงพอในการใช้ชีวิตประจำวันแน่นอนอยู่ที่241ม้าอัตราสิ้นเปลืองก็ดีมากครับที่16โลลิตรไอตัว Plug-in Hybrid E350e เนี่ยถ้าไม่ชาร์จไฟเนี่ยเปลืองกว่านี้อีกนะฮะแต่ที่ไม่ชอบเนี่ยก็คงจะเป็นช้อยในการเลือกช่วงล่างของคันนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าเทียบกับ E-Class ตัว4ประตูเนี่ยเขาได้ช่วงล่างถุงลมปรับระดับไฟฟ้าแล้วอันนั้นเนี่ยมันนิ่มมันสบายแล้วมันปรับระดับได้ตามใจเลยแล้วพอมองเป็นช่วงล่างธรรมดาผมรู้สึกว่าช่วงล่างธรรมดาใน BM ให้ความแน่นได้พอๆกับคันนี้เลยฮะให้ความเกาะถนนได้ใกล้เคียงกับคันนี้แต่ว่ามันยังคืนความนิ่มให้บ้างทำให้ผมรู้สึกว่าช่วงล่างของ BM เนี่ยเขาทำออกมาได้ประณีตมากกว่าแล้วเครื่องตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันมีความหยาบของความเป็นดีเซลเข้ามาให้เราได้รู้สึกบ้างไม่เหมือนใน S-Class 350D นะครับที่เขาซีนความหยาบอะไรเนี่ยออกไปได้หมดเลยแล้วพูดถึงเรื่องซีนเสียงถนนเสียงยางเนี่ยรู้สึกมันเข้ามาได้แบบโน้ติสได้ค่อนข้างชัดเจนอยู่นิดนึงนะฮะแต่ก็ไม่ได้เป็นตายร้ายดีอะไรขนาดนั้นถ้ามองประสบการณ์ขับขี่จริงๆทำให้ผมรู้สึกว่า CLS 53เนี่ยเป็นทางเลือกที่น่าสนใจขึ้นมาทันทีเพราะว่าได้ทั้งช่วงล่างถุงลมปรับระดับไฟฟ้าเครื่อง 3,000 6 สูบเบนซินแล้วออปชั่นเนี่ยก็ยังครบด้วยนะครับก็เลยมองเป็นเชิงสเปคนะครับเป็นเชิงทฤษฎีเพราะว่าผมยังไม่เคยลองขับจริงๆเหมือนกันผมก็เลยคิดว่าสเปคแบบนั้นเนี่ยน่าจะเหมาะสมกว่ารถแบบนี้เยอะนะครับผมทัศนวิสัยก็ข้างหน้าไม่มีปัญหาเสา A ไม่หนามากนะครับแล้วหลังคาถึงจะเป็นหลังคาสโลปแต่ก็มองเห็นออกไม่แย่มากนะครับก็คือขับประจำวันใช้งานได้ไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนแล้วอุปกรณ์ขับขี่ก็โชคดีมากๆนะครับที่เขาเก็บ Adaptive Cruise Control ไว้เพราะว่าผมคิดว่ามันสะดวกมากๆและในรถราคาแบบนี้เนี่ยควรจะมีให้ด้วยแล้วที่ติดมาอีกก็จะมี Head Up Display ข้างหน้าผมที่คมชัดแจ๋วบอกรายละเอียดได้ดีนะครับโดยสรุปแล้วผมคิดว่า CLS 300D คันนี้ยังสับสนอยู่ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าอยากให้เป็นรถบ้านที่ดีเขาควรจะได้ช่วงล่างถุงลมหรือถ้าจะมองเป็นสปอร์ตเซดานเขาก็ควรจะได้เป็นเครื่องเบนซินแต่ที่แน่ๆมองในสภาพตลาดแล้วก็มีแค่ Audi A7 ที่เข้ามา
ท้าชิงในเซกเมนต์นี้ซึ่ง Mercedes-Benz เขาทำ CLS ทั้งตัว 300D แล้ว 53 AMG เนี่ยทำราคาออกมาได้น่าสนใจมากถ้าคุณกำลังมองหารถในเซกเมนต์นี้เนี่ยก็คงหนีไม่พ้น Family CLS คันนี้แน่นอนครับถ้าชอบวิดีโอของเราก็กดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับถ้าไม่ชอบก็ทำอะไรก็ได้แล้วแต่ว่าถ้าอยากติดตามข่าวสารรถใหม่การซื้อรถเนี่ยกด subscribe ไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ